วัสดีค่ะชื่อมีนค่ะณปัจจุบันนี้นะคะมีนได้ทำการเสริมหน้าอกมาแล้วนะคะประมาณ4เดือนแล้วก็สำหรับใครที่อยากได้ไซส์ประมาณมีนนะคะตอนนี้มีจะเสริมอยู่ที่ประมาณไซส์350ซีซีค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะหลังจากที่ทำมาแล้วอะค่ะรู้สึกมั่นใจมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องการใส่เสื้อผ้านะคะหรือว่าเวลาการทำงานค่ะหลายๆคนแบบว่ามีปัญหารู้สึกว่าไม่มั่นใจตัวเองหน้าอกเล็กนะคะหรือว่ามีความหย่อนคล้อยตรงนี้บอกเลยว่าหมดปัญหาตรงนั้นไปเลยประทับใจคุณหมอแล้วก็ฝีมือคุณหมอด้วยแล้วก็ประทับใจสถานที่กับการบริการนะคะประทับใจในส่วนของพนักงานตอนแรกมีความกังวลด้วยในเรื่องของก่อนทำกับหลังทำหน้าอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเจ้าหน้าที่เขาก็แนะนำได้ดีดูแลอย่างดีเลยแล้วก็เลยทำให้รู้สึกแบบเราสบายใจมากยิ่งขึ้นค่ะสำหรับใครนะคะที่กำลังมองหานะคะในเรื่องของการเสริมหน้าอกนะคะก็เรามาคุยกับคุณหมอป้างนะคะที่ F คลินิกดูก่อนก็ได้ค่ะแล้วจะรู้เลยว่าความประทับใจนะคะมีอยู่ที่นี่แน่นอนนะคะยังไงก็ฝากแฟนเพจไว้ด้วยนะคะบ๊ายบาย